สวัสดีครับวันนี้พาแฟนไปยิงปืนครับนัตตี้นะคะวันนี้เป็นเด็กผู้ชายอยู่ที่สนามยิงปืนนะคะก็จะมาลองยิงปืนแฟนอธิบายทฤษฎีให้ฟังว่าเข้าไปอยู่ในสายเลือดแล้วอันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีคุณหยางเป็นคนจีนนะครับวันนี้ก็มาซ้อมด้วยกันนะคะคือจริงๆเขาไปดูการยิงบ่อยมากแล้วทฤษฎีแน่นแต่ว่าไม่เคยปฏิบัติเลยวันนี้ก็จะลองให้มายิงดูว่าเดี่ยวไกลจะศูนย์กริปปืนท่ายืนสามารถทำได้คดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใส่แว่นตาและหูฟังตลอดเลยนะคะเพราะว่าเผื่อกันแบบว่ากระสุนเข้าตาด้วยแบบว่าพวกปอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสื้อเนี่ยเห็นป่ะบอกแล้วความรู้แน่นแล้วก็เสื้อเนี่ยคือถ้าปิดคออย่างนี้ก็จะดีเพราะว่ามันมีกรณีที่ปอกกระสุนเนี่ยมันกระเด็นเข้ามาเลยแบบว่าทำให้เป็นแผลได้นี่ต้องระวังแล้วก็หูฟังอันนี้ดีมากคือคุยได้ยินเสียงตามปกติแต่ว่าเสียงปืนเนี่ยก็คือจะเบาต่อไปเราจะมาเข้าเซฟตี้โซนนะคะอันนี้เรียกว่าโฮสเตอร์หรือว่าซองปืนซองแม็กโอเคร้อยนี้เข้าไปก่อนอันนี้นี่คือคนที่ไม่เคยยิงปืนจริงมาก่อนในชีวิตสักนัดหนึ่งก็ไม่เคยในชีวิตเคยเหรอเคยบ่อยตอนเด็กๆอ่ะแม่พาไปยิงที่สนามปืนวันนี้ปืนที่เราใช้สอนนะครับก็คือปืน Glock 17 RTF ตัวนี้ที่ผมใช้แข่งนะฮะกระสุนให้ยิงทั้งหมด50นัดวันนี้ลองดูว่าจะถึง150นัดหรือว่าเบื่อก่อนฮิปโบนคือกระดูกบริเวณนี้นะฮะอร่อยนะตรงนี้อร่อยมันทีโบนเท่ติดอาวุธแล้วค่ะห้ามหยิบปืนออกจากตัวจนกว่าจะได้เสียงสัญญาณใช่ไหมใช่แล้วโอเคหูพร้อมแล้วแว่นพร้อมแล้วรู้ไหมว่ากฎความปลอดภัยมีอะไรบ้าง4ข้อมีอะไรบ้าง1นิ้วนอกกลไกปากปืนไปหาคนไม่หันไปหาคนสัตว์สิ่งของหรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการจะยิงหรือแม้กระทั่งอวัยวะของเราทุกส่วนห้ามผ่านปากปืนห้ามในอาณาเขตที่เราหันปากกระบอกปืนไปให้ระวังถึงมีชีวิตหรือว่าให้ตระหนักถึงสิ่งที่อยู่ข้างหลังด้วยตระหนักถึงสิ่งที่อยู่ข้างหลังด้วยให้คิดเสมอว่าปืนทุกกระบอกนั้นมีกระสุนถูกต้องและอย่าเอาปืนออกมาถ้าเกิดยังไม่ได้รับคำสั่งถูกต้องดีมากงั้นความปลอดภัยถือว่าเข้าใจนะดีนี้พฤติกรรมเหมือนเราดันให้มันเข้ามาที่ตัวของเราเห็นไหมพี่ดันทุกอย่างใช่แบบพี่ดันเข้ามาดูออกไหมมาหาแขนเราไม่เอาอย่างนี้ตรงเปิดนิ้วโป้งที่เช็คแฮนด์ให้นิ้วโป้ง2 อันเนี่ยชี้ไปที่เป้าล็อกมันลองดูนี่แทงนี้อย่างนี้นะ1 2 3ผักปืนไปข้างหน้าพร้อมชี้เยี่ยมอันนี้เข้ามาข้างหน้าหน่อยขึ้นหน่อยจะท่าทางโน้มตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งประมาณนี้ใช่ยิงแทงไปที่เป้าหมายล็อกแดงปืนเห็นไหมอยู่ไหมจะศูนย์หน้าอยู่ระหว่างศูนย์หลังเห็นเป้าไหมตรงกลางเป้าศูนย์หน้าศูนย์หลังมองศูนย์หน้าให้ชัดศูนย์หลังจะเบลอค่อยเดี๋ยวใกล้มากช้าให้ศูนย์ไม่สั่นเข้ามาช้าแล้วมันจะลั่นเห็นไหมใหม่ทีค่อยๆเดี๋ยวใกล้ช้าตาหลักคือตาไหนซ้ายค่อยๆเดี๋ยวใกล้ช้าโอเคที่นึงมาค่อยๆเดี๋ยวใกล้ช้าตัวเริ่มแอนแล้วคมไปง่ายนึงประมาณนี้ให้ใกล้ล็อกแขน2 ข้างล็อกไว้นะเดี๋ยวใกล้เนี่ยคือเหนี่ยวให้มันเท่าเดิมทุกครั้งเหนี่ยวให้เท่าเดิมทุกครั้งเยี่ยม1 2 3มันคงค่อยๆเดี๋ยวใกล้ให้ช้าเยี่ยมวันนี้เราเป็นหลักสูตรเร่งรัดเพราะเขารู้ทฤษฎีการยิงหมดแล้วแต่ว่าเขาไม่เคยลองยิงจริงเลยนะได้ไปแล้วจำน้ำหนักไกแล้วเนาะน้ำหนักไกมันเท่าเดิมไม่ว่าจะมีกระสุนหรือไม่มีกระสุนน้ำหนักไกมันเท่าเดิมเสมอฉะนั้นเล็งเหมือนเมื่อกี้นะมาความปลอดภัยนะครับสำหรับคนที่เขาเริ่มยิงครั้งแรก
เขาใส่แค่นัดเดียวอย่างน้อยเขายิง1 นัดเสร็จปุ๊บว่าเขาจะคุมปืนได้หรือไม่ได้ มันก็ยังปลอดภัยอันนี้เราต้องคนสอนก็คือต้องเตรียมแผนนี้ไว้ด้วย ยิงสุดแล้วนะรัดนะครับเป็นที่ดีค่อยๆดีพร้อมมองสองตาเปิดข่มไม่ต้องกลัวมันค่อยยิงพร้อมยิงเลย ถือไม่แน่น นึกออกไหมสไลด์จะค้างนี่คือกระสุนหมดนะครับเพื่อความปลอดภัยเห็นไหมยิงนัดแรกเคลียร์ปืนทุกครั้งปลดแมกกาซีนนิ้วลงปลดแมกกาซีนเจอมาไม่มีกระสุนค้างไม่มีแม็กปลดสไลด์ตัวนี้ปลดสไลด์แล้วตั้งใจทิ้งนี่คือปืนปลอดภัยทฤษฎีเป๊ะ รู้หมดว่าการยิงยังไงแต่ไม่เคยยิงแต่ว่ายิงแล้วก็เข้าเองสวยๆเลยเก็บกันมาต่อเห็นไหมกิ๊บปืนกิ๊บปืนโฟกัสที่การกิ๊บปืนอีกทีนึงอันนี้ไว้บายกิ๊บปืนเยี่ยมสบายยิง2 นัดเข้าบนเสียงกิ๊บปืนสบายกิ๊บปืนสบายกิ๊บปืนสบายเยี่ยมปวดแขนมากเลยอะปวดแขนมากเลยอะเพราะว่าเราเก่งใช่เก่งเกินไปนิดนึงแต่ว่าพอนึกออกไหมว่าฟิลมันประมาณนี้ฉะนั้นคือตีกิ๊บปืนดีแล้วดูดิเห็นไหมดูกลุ่มอันนี้คือการรีเช็คคือศูนย์เนี่ยจัดดีเลยจัดศูนย์สวยมากเมื่อกี้พี่เป็นคนเหนี่ยวไกลให้ฉะนั้นเราคุมปืนเราเข้าใจการจัดศูนย์แน่นอนมันก็จะอยู่ในเฟรมสังเกตว่าต่อให้มันอยู่บนเนี่ยมันก็ยังตรงเขาเป็นคนที่แบบสติ๊กเรื่องของนิ้วไม่เข้าข่มไกลมากๆเรียกว่าเป็นคนที่ปลอดภัยแล้วแต่ว่าเหลือให้การกิ๊บปืน คุมปืนให้อยู่เพราะตัวเล็กมากนะดูดิแต่ที่ตัวสูงแค่นี้เองแล้วข้อมือเล็กมากต้องกลัวเลยต้องกลัวอยู่แล้วเอาอยู่แล้วค่อยๆลงไกลไอ้ที่ยิงที่เอาปืนใส่ซองเรียบร้อยเยี่ยมไปดูอันไหนนะอยู่นี้หมดเลยเมื่อกี้ตรงนี้1 นัดอันไหนอันนี้กับอันนี้ฉะนั้นคือเขาจะศูนย์ยิงเองได้แต่ว่าพอนัดที่2แล้วคือมันจะไม่นิ่งเท่าอันแรกใช่ไหมใช่มันจะไม่ได้ที่เดียวหรอกเพราะเรายังกิ๊บหลุดอยู่ปุ๊บเขาได้ยินเสียงยานสแตนบายปิดยิงต่อเนื่อง4 นัดยิงต่อเนื่อง4 นัดไม่ได้ไรหรอมูดี้แปลว่าอะไรไม่ได้นะปืนยิงเสียงสัญญาณแล้วเขายิงนะพร้อมสแตนบายยิงเยี่ยมโอเคเคลียร์ปืนนี่ว่าน้องผมจะกดสไลด์กดแม็กนี่พอเราถ้ามือเราเล็กถ้ามือเราเล็กพลิกปืนมาหนึ่งอย่างนี้กดพลิกปืนกดสไลด์ลั่นไกทิ้งเข้าซองโอเคดูกลุ่มกันมันยิงไม่หลุดเลยเว้ย2 นัดที่ตัว1 นัดที่หัวมาเสร็จเห็นไหมเขาก็จะมีการยิง2 นัดที่ตัวปุ๊บแล้วเขาก็แค่ดึงมือขึ้นนิดหนึ่งจัดศูนย์ที่หัวแล้วยิงที่หัวต่อยิงเสียงสัญญาณแล้วเริ่มยิงนะสแตนบาย2 นัดที่ตัว1กดไกลเยอะไปช้าแล้วหัวช้ามันได้ยี่วะนัดแรกเนี่ยมันเกิดจากการกระตุกไกเพราะว่าบอกว่าให้ยิงเลยปุ๊บเรารีบไงพอรีบปุ๊บก็เลยแบบกระตุกไกแรงเกินไปหน่อยมันลงต่ำแต่ที่หัวเนี่ยพอบอกให้ปั้นศูนย์ปุ๊บยิงดีมากเลย
ก่อนหน้านี้นาเต้กลัวเสียงดังแล้วก็ขี้ตกใจแต่ว่าตอนช่วงนี้คือดีขึ้นแล้วก็พอเรามีสมาธิกับมันได้ก็สนุกขึ้นแล้วก็เหมือนสู้กับใจตัวเองมากกว่าว่าแบบต้องโฟกัสมันจะมีช่วงผวาแบบแพนิคว่าแบบเฮ้ยไปแล้วแต่ก็ต้องดึงสติกลับมาให้ได้ว่าแบบให้ได้อะเพราะว่าพอสติมันหลุดสายตามันก็จะเลิกลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมือมันก็จะสั่นๆพอแบบเอาใหม่ตั้งสติก็จะคามดาวลงมาแล้วพอเราใจเย็นแต่มันก็จะตรงเป้าแต่พอเราแบบตกใจอ่ะมันก็จะเตลิดเปิดเปิงเป็นกีฬาที่มีประโยชน์มากกับจิตใจของตัวเราเองโอเควันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ยิงไปประมาณเกือบกล่องหนึ่งก็หมดแรง ปวดไหล่ปวดแขน โอเคก็ยิงได้ดีนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่ร้อน